ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่าเสื้อผ้าก็รีไซเคิลได้นะถ้าพูดถึงวัสดุรีไซเคิลเนี่ยหลายคนก็จะนึกถึงพลาสติกโลหะกระดาษใช่ไหมครับแต่ขยะสิ่งทอหรือว่าเสื้อผ้าเก่าอย่างเช่นยูนิฟอร์มที่ไม่ใช้แล้วตัวนี้สามารถนำมาเข้าสู่กระบวนการครับและกลายเป็นเสื้อใหม่ตัวนี้ได้กล้องกินกรีน The Recycle Series EP นี้จะพาไปดูว่าเสื้อผ้ารีไซเคิลยังไง Get down. ตอนนี้ผมมาอยู่ที่โรงงานของบริษัทแสงเจริญแกรนนะครับหรือว่า SC Grand ที่หลายคนรู้จักกันนะครับและตอนนี้ผมอยู่กับคุณวัดนะครับคุณวัดสวัสดีค ส รั วั บ สดีครับสวัสดีครับพี่ สถานที่ใหญ่โตกองสูงอย่างนี้นี่คือ ยังเล็กมากยังเล็กมาก แต่ว่าพวกนี้ก็คือเป็นแบบ ยัง ว่า เล็ก เศษ มาก ได้ อืม เศษได้จากโรงงานทอผ้าเศษ ครับ ผ้าจากโรงงานตัดเย็บ หรือว่าริมผ้าจากโรงงานทอผ้า ก็เรียกได้ง่ายว่าเป็นแบบ textile waste จากอุตสาหกรรมสิ่งทอแฟชั่น ที่เห็นนี่คือเวสเลยเหรอครับ ใช่ครับ อ๋อ พวกนี้ถ้า เป็นเศษ มองเข้าไป ผ้า ก็จะเห็นว่ามันเป็น ครับผม ริมผ้ามันไม่ใช่ฝ้ายไหมอะไรเงี้ย มาจากโรง มาง าน จาก ผ้า โรงงานทอผ้ามาจากโรงงานตัดเย็บ เป็น ครับ เศษที่เหลือจากการตัดเย็บเสื้อผ้าอะไรต่างๆ ถูกต้องครับ แสดงว่า SC Grand นี่คือทำด้านของการรับเวสมารีไซ ใช่ เคิล ใช่คือรุ่นแรกเขาซื้อมาขายไปก่อน trading textile waste ครับ รุ่น 2เขาเห็นว่าแบบมันสามารถเอามาทำเป็นเส้นได้ ก็เลย ครับ เปิดโรงงานปัดได้เอามาทำเป็นเส้นได้สำหรับม็อบถูพื้นหรือว่าผ้าทอต่างจังหวัด ครับ พอมารุ่น 3 ก็มาเริ่มทำผ้าสำหรับเสื้อผ้าที่เราใส่อยู่กัน ครับ 2 คนครับ นี่หนึ่งในนี้นี่นะ ใช่ครับใช่ครับ อ๋อนี่คือเสื้อที่ผ่านการรีไซเคิลมาแล้ว ใช่ ผม ใช่ ใช้คำว่ารีไซเคิลได้ถูกไหม ได้เพราะว่าเราจริงๆเราต้องเอาไปตัดเป็นชิ้นที่เท่ากันก่อน ครับ แล้วก็เอาไปสางเป็นไฟเบอร์ก่อน อ่า สุดท้ายก็เอามาปัดเป็นเส้นได้แล้วก็ทอเป็นผ้าใหม่ ก่อน ครับ ที่ไป ผม ตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าใหม่ ครับผมผ้าอะไรที่รีไซเคิลได้บ้างนะ จริงๆ ก็เป็นผ้าทุกชนิดเลยนะ ทุกชนิด แต่ว่ามันจะต้องแบบมีการปรับเครื่องจักรที่แตกต่างกัน ครับ ผ้าทอก็อาจจะใช้เครื่องจักรแบบหนึ่ง ครับ ผ้ายืดก็อาจจะใช้เครื่องจักรแบบหนึ่ง ครับ การที่เอาเวสแต่ละโรงงานมาหรือว่าเศษผ้าแต่ละโรงงานมาเนี่ย ครับ เราไม่สามารถเลือกเฉดสีแพนโทนหรือว่า อืม เลือกโครงสร้างคอมโพสิชันของผ้าได้ ครับ แต่เรา ครับ มีโน้ตฮาวในการไม่ว่าเวสจะมาแบบไหนเนี่ยเราสามารถทำให้มันเป็นไฟเบอร์ที่เหมาะในการ ครับ ปัดเป็นเส้นได้แล้วก็ทอเป็นผ้าใหม่ได้ว่านี่คือ อืม คือจุดเด่นของ SC Grand เรา ครับผม ตรงนี้จะเป็นตาช่างเนาะที่รถจะขนเสื้อ ใช่ ผ้า ครับ เข้ามา ใช่ครับ ใช่ไหมครับในแต่ละวัน เรียกว่า ใช่ ผ้า ครับ เก่าสิถึงจะถูก จุด ใช่ เริ่ม ครับ ต้นในการที่จะมาชุบชีวิตน้องๆนะครับ ที่ต้องผ่านใช่ ตาช่างนี้ ใช่ วันหนึ่งเข้ามาเยอะไหมครับคุณวัด ตีสักประมาณอาจจะ 3-5 ตันก็ได้ครับ 3-5 ตัน แต่ที่อยากจะชวนมาดูตรงนี้คือความออริจินอลความคลาสสิกตรงนี้ฮะเครื่องอะไรครับมาดูแบบว่าดูขลังมากเลยฮะตาช่างใช่ไหม ตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ เมื่อก่อน เออ ย้อนกลับไปเมื่อ 30 ปีที่แล้ว คือโรงงานแห่งนี้มันประมาณอายุเท่าผมเนาะ คนมาชั่งน้ำหนักเมื่อก่อนไม่ใช่ดิจิตอลเนาะ ก็จะเดินไปด้านหลังแล้วมีการแบบปรับวัดนู่นนี่อะไรเงี้ยครับ โอ้ คือมันเปิดได้ด้านในผมก็จำไม่ได้แล้ว แต่เราก็เมื่อก่อนก็มีคนมาจ้างช่าง ครับ จ้างช่างเสร็จทางเราก็จะออกใบให้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่ คือมันนานมากแล้วตั้งแต่สมัยคุณยาย แต่เราเลิกใช้มา 20 ปีได้แล้ว แต่ก็ยังเก็บไว้อยู่ เพราะว่ามันแบบ ก็ เท่มาก คุณยายเขารักโรงงานแห่งนี้มากอะไรเงี้ยเขาก็จริงๆโซฟาที่พี่นั่งด้านในก็เป็นโซฟาที่เขามานั่งประจำนะ แล้วคุณวัดเล่าให้ฟังนิดนึงแสงเจริญแกรน ครับ นะครับจนตอนนี้เขาเรียกว่ารีแบรนดิ้งได้ไหมเป็น SC Grand ใช่ครับ จ เป็น ริง สไตล์ ๆจริงๆถ้าย้อนกลับไปสมัยเมื่อแบบ 50-60 ปีที่แล้วเนี่ยเขาเคยเปิดบริษัทที่แบบซื้อมาขายไป เสร็จแล้วคราวเนี้ยมาตั้งที่เนี่ยก็ตั้งตอนแรกชื่อว่าเป็นแสงเจริญการฝ้าย ครับ ครับแต่คราวนี้เราเห็นว่าถ้าจะรีแบรนด์ใหม่มันควรแบบเป็นอะไรก็เลยปรับชื่อเป็นแสงเจริญแกรนด์แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น SC Grand แต่ว่าชื่อแสงเจริญเนี่ยมันมาจากชื่ออากงเพื่อนเขาตั้งให้ ก็สื่อได้ว่าเป็น brighter future แล้วเป็น ครับ ชื่อที่แบบมี history มาตั้งแต่รุ่นอากง ครับ รุ่นคุณแม่แล้วก็มาถึงรุ่นเราอะไรอย่างเงี้ย ครับ คุณยายพูดเสมอว่าสิ่งที่เราทำก็คือการเอาของที่มันไม่มีมูลค่ามันทำให้มีมูลค่าสูงขึ้น ผมว่า ครับ นี่คือ DNA ที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วทำ ค ให้ รับ เรารู้สึกอยากทำมันต่ออะไรเงี้ยครับ อยากให้คุณวัดเล่าถึงโปรเจกต์เร็วๆนี้หน่อยครับที่กำลังทำอยู่ จริงๆ โปรเจกต์ที่ผ่านมาเราก็อาจจะมีโอกาสทำกับคานิวามีโอกาสทำกับยืดเปล่า แล้วก็มีโอกาสทำกับ Vogue Magazine แบรนด์ Closet หลายๆแบรนด์อะไรอย่างนี้ แต่ตอนนี้นอกจาก SC Grand แล้วเนี่ยเราก็เริ่มทำกับในนาม Circular ส่วน Circular เนี่ยเราก็มีขาย B2C อย่างหมวกที่พี่ก้องใส่หมวกที่ผมใส่ก็ลูกค้าก็สามารถมาซื้อรีเทลได้ แต่นอกจากนี้เนี่ยเราก็มีโปรเจกต์เรียกว่า Close Loop ในการนำยูนิฟอร์มเก่ารีไซเคิลเป็นเสื้อผ้าใหม่ คือบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยอาจจะต้องทำ ESG report แล้วก็การที่เรานำยูนิฟอร์มเก่ามารีไซเคิลเป็นเสื้อผ้าใหม่เนี่ยเขาก็ลดการใช้วัตถุดิบ Virgin Fiber ไปด้วย แล้วนอกจากเนี้ยหลายๆแบรนด์ตอนเนี้ยก็เริ่มองค์กรเนี่ยเริ่มจะทำสินค้าที่เป็น merchandise lifestyle brand มากขึ้นอะไรเงี้ยเพื่อสื่อสารกับลูกค้า เราก็มีการไปคอลแลบกับการบินไทย ครับ โดยการบินไทยเนี่ยส่งยูนิฟอร์มเก่ามา ให้เราเนี่ยรีไซเคิลเป็นสินค้าใหม่
อันนี้ใช่ไหมครับที่คุณวัดเกริ่นมาเมื่อกี้ว่ายูนิฟอร์มของสายการบินการบินไทย ก็เป็นยูนิฟอร์มเก่าที่เขาอาจจะไม่ได้ใช้งานแล้ว สีที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นเหมือนขั้นตอนเตรียมวัตถุดิบก่อนเหมือนก่อนเราจะไปผัดผักอ่ะเราก็อาจจะมีการหั่นผักให้มันมีขนาดเท่ากันก่อน เพื่อเอาไปโปรเซสสางเป็นไฟเบอร์ได้ง่ายครับอันนี้มันเป็นเหมือนเตรียมวัตถุดิบก็เหมือนเวลาเศษผ้ามาใช่ไหมครับเวลาเศษผ้ามามันอาจจะมีขนาดที่ไม่เท่ากันจากโรงงาน เราก็ต้องไปเตรียมให้มันมีขนาดที่ใกล้เคียงกันครับเวลาไปสางเป็นไฟเบอร์มันอาจจะช่วยให้ได้ง่ายขึ้น ครับผมตัดให้เป็นขนาดที่ต้องการ ใช่ประมาณนั้น นี่แหละครับจากเสื้อผ้าเก่าหรือว่ายูนิฟอร์มเก่าเมื่อสักครู่นี้ผ่านการตัดด้วยเครื่องนั้นออกมาเป็นชิ้นแบบนี้ ใช่ครับ และอันนี้เป็นขั้นตอนที่ผมสนใจมากเพราะว่าเดี๋ยวจะออกมาเป็นเส้นใยแบบนั้นใช่ไหมครับ ใช่ครับ คุณวัดอธิบายให้ฟังหน่อยมันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะอันนี้ ก็พอตัดเสร็จเนี่ยเราก็ต้องเอาเข้าไปเครื่องเพื่อทำให้มันเป็นไฟเบอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ คล้ายๆทำให้มันเป็นฝ้ายใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ อืม จากชิ้นนี้ก็จะกลายเป็นไฟเบอร์ ครับ มีการสางให้มันเป็นไฟเบอร์ที่แบบเหมาะสมในการนำไปปั่นเป็นเส้นได้ต่อ ออกมาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ผมงงมากเลย มันย้อนกลับมา มันเคยคล้ายๆกับย้อนโปรเซสของการผลิตผ้าแล้วครับ ใช่มันก็เป็นการย้อนกลับมานี่ยังมีเศษผ้าชิ้นอยู่เลยใช่ครับประมาณนั้น คือมันออกมาเป็นขุยๆแบบนี้นะครับ คือ ที่เรียกว่า เสื้อเรา ไฟ มัน เบอร์ มันถูกถักทอจากเส้นใยอ่ะจาก ครับ ใยฝ้ายที่มันแบบเป็นปุยฝ้ายสมัยก่อนแล้วก็ค่อยๆรีดให้มันเล็กลงจนกลายเป็นเส้นได้ทอมาเป็นผ้า การที่เรารีไซเคิลวิธี mechanical process ก็คือเอาเสื้อผ้าเนี่ยกลับไปเป็นไฟเบอร์เหมือนเดิม ครับ ไปปั่นเป็นเส้นได้ทอเป็นผ้าใหม่ ใช้เวลานานไหมครับ จากผ้าจะออกมาเป็นแบบนี้ หลักวันได้ครับหลักวันได้ อ่า ครับขึ้นอยู่กับจำนวนหลาย ๆ อย่าง ผมว่าจุดที่นานเรามาจากเวลาลูกค้ามาหาเราอ่ะเราถาม ครับ สองอย่างหนึ่งคือขอดู input ครับ สองก็คือจะถาม output input ก็ขอดู waste หน่อยว่า waste เป็นผ้าแบบไหนโครงสร้างแบบไหน เป็นหน้าตาเป็นยังไง อืม แล้วก็สองคือ output ลูกค้าอยากได้เป็นแบบไหนอยากได้เป็นผ้าเสื้อผ้าหมวกกระเป๋ารองเท้า ครับ ผ้ากันเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ ไอ้ตรงเนี้ยแหละน่าจะเป็นช่วงเวลาที่นานสุดเพราะเราต้องมาเอามาอ่านดีว่ามันทำได้มากน้อยแค่ไหนแล้วเหมาะไหม ครับ แวะเล่นนิดนึงฮะ คือ ได้ครับ โรงงานเนี้ ได้ครับ ผมชอบบรรยากาศคือเขามีความทันสมัย แต่ว่ายังมีความปนของความคลาสสิกเพราะว่าเป็นโรงงานที่ถ่ายทอดรุ่นสู่รุ่นจากสมัยรุ่นคุณย่าใช่ไหมครับ ใช่ครับ ดูฮะถังดับเพลิงนี่ไม่แวะดูไม่ได้นะครับยังเป็นถังแบบนี้อยู่เลยอันนี้ อันนี้น้ำเต็มแล้วครับน้ำเต็มแล้ว น่ารักมากนี่ใช้ตั้งแต่สมัยรุ่นคุณย่าอย่างเงี้ยเหรอครับ ใช่ครับ คือประมาณว่าฝ้ายมันมีโอกาสติดไฟง่ายมาก อ่า แล้วบางทีเวลามันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเราจะได้ศาสตร์ก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็มีเดี๋ยวไว้ให้เราอินเสิร์ต เขามีแบบระบบใหม่อยู่ มี นะ ระบบ ดับเพลิงใหม่อยู่ ใช่ นะค ค รั รับ บแล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์ในโรงงานเหมือนกัน แต่อันนี่มันเป็นแบบอยู่มานานแล้วก็คงไว้ แขวนคงไว้ ใช่ครับ น่ารักอ่ะ ก็จริงๆแล้วเมื่อกี้เราจะเห็นเป็นไฟเบอร์แล้วใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าพอเป็นไฟเบอร์แล้วเนี่ยเราก็จะมีการริมได้ริมผ้าเศษได้เสื้อผ้าเก่ามีการผสมกัน แล้วก็เข้าไปในเครื่องแต่ละตัวเพื่อทำออกมาเป็นเส้นสไลเวอร์ก็เหมือนปุยฝ้ายเยอะๆใช่ไหมครับก็ค่อยๆรีดมันเล็กลงจนกลายเป็นเส้นได้ ขั้นตอนนี้ก็ทำเป็นเส้นสไลเวอร์ก่อน ครับผมเส้นสไลเวอร์ ใช่ครับ อันนี้ออกมาแล้วนะครับจากเครื่องนั้นคือ ใช่ครับ ที่เราเห็นเป็นเส้นใยเนาะ ใช่ ผ่านการปั่นออกมาแล้วจะกลายเป็น ไฟเบอร์แล้วก็จะกลายเป็นเส้นประมาณนี้ก็จากเส้นเท่าเนี้ยเขารีดมาแล้วอ่ะรีดมาเป็นเส้นนี้แล้วอ่ะเขาก็จะเอาไปเป็นเข้าเครื่องทำเป็นเส้นได้ต่อ ครับผมคุณวัดบอกว่าทั้งแท่งนี้เนี่ย ก็อาจจะได้ประมาณ 1-2 ลูกตีสักประมาณอาจจะ5 กิโลก็ได้ครับ 3-5 กิโลอะไรอย่างนี้เทียบเท่ากับผ้าก็ทำเสื้อผ้าได้ประมาณ 10 ตัวก็ได้ครับ 10 ตัว ใช่ครับก้อนนี้ทำเสื้อผ้าได้ 10 ตัว ก้อนเนี้ยทั้งตั้งนี่เลยนะ ใช่ ทำเสื้อผ้าได้10 เป็น ตัว เสื้อยืดได้ 10 ตัวเมื่อกี้เราเห็นเป็นสไลเวอร์แล้วใช่ไหมครับครับผมจากสไลเวอร์เนี่ยเราก็จะเอามาเข้าเครื่องนี้เพื่อปัดเป็นเส้นได้แล้วจากเส้นได้ค่อยส่งไปแผนกทอผ้า จากวงขนาดนี้กลายเป็นเส้นได้เล็กๆ ใช่ ที่ขั้นตอนนี้เลย ใช่ครับได้ครับ จากเสื้อผ้าเก่านะครับ ผ่านกระบวนการต่างๆ มากมายย้อนกลับมาเป็นเส้นได้แบบนี้นะครับ ใช่ครับ และตอนนี้กำลังจะกลับมาเกิดใหม่ เป็นผ้าที่ขั้นตอนนี้ ใช่ครับ อันนี้คือเรียกว่าขั้นตอนอะไรฮะทอ ก็ ผ้า เป็นการทอผ้าครับ คนต้องสงสัยแน่เลยว่าผ้าที่ผ่านการรีไซเคิลมาแล้ คว รับ หนึ่งจะสะอาดไหม ครับ สองจะใส่สบายเหมือนผ้าที่แบบเป็นวัตถุดิบใหม่ไหม ครับจริงๆต้องบอกว่าผ้ารีไซเคิลพอมันผ่านการรีไซเคิลมาแล้วอ่ะมันก็ไม่แตกต่างจากผ้าทั่วไปเลยครับ อืม ก็คล้ายกันอะไรอย่างนี้ ครับ แต่แค่ว่าวิธีการรีไซเคิลของเราเนี่ยมันอาจจะแตกต่างจากการผลิตผ้าใหม่ของทั่วไปครับจริงๆเวลาเราทำให้กับองค์กร
หรือแบรนด์แฟชั่นต่างๆเนี่ยเวลาทำได้เนี่ยเขาต้องส่งผ้าไปทดสอบก่อนว่าแบ ครับ บ ผ้ามันได้มาตรฐานไหมก็กล้าการันตีได้ว่าผ้ารีไซเคิลจาก SC Grand Circular เนี่ยไม่แตกต่างจากผ้าทั่วไป เรามีต้องใส่วัตถุดิบใหม่เข้าไปผสมบ้างไหมครับ จริงๆมันแล้วแต่ลูกค้าต้องการ ครับ บางคนก็อยากจะให้ใส่สบาย อาจจะมีการผสมเวอร์จินไฟเบอร์เพิ่ม ครับ บางคนอยากได้เฉดสีนี้อาจจะมีการผสมเศษได้เศษผ้าเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ แสดงว่าเราอาจจะยังต้องการคุณสมบัติของผ้าใหม่เข้ามาช่วยอยู่บ้างนะครับ ผ้ารีไซเคิลอ่ะเวลาเราเอาเวสมารีไซเคิลเนี่ยเราไม่สามารถกำหนดเวสได้บางอย่างผ้ามันถูกเคลือบมาแล้วที่ค่อนข้างมีผิวสัมผัสที่อาจจะแบบดูคราฟหน่อย ครับ ทำให้มันก็รีเฟกออกมาตอนผ้ารีไซเคิลที่เราผลิตเสร็จ เพราะฉะนั้นเราลูกค้าบางคนเนี่ยอยากได้ความเนียนที่ค่อนข้างสูงเหมือนเวอร์จินไฟเบอร์ก็อาจจะมีการผสมเวอร์จินไฟเบอร์บางส่วน 20% 30% ครับ แล้วแต่ที่ลูกค้าต้องการ แต่ยังไงก็ลดการใช้วัตถุดิบใหม่ลงไปได้เยอะเลย แต่สุดท้ายมันลดผลกระทบที่มีต่อสิ่งแวดล้อม ครับ ลดการใช้เวอร์จินไฟเบอร์ลดการใช้น้ำสะอาด หรือว่าสารเคมีในการปลูกฝ้ายฟอกย้อม ครับ คือมันช่วยลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติบางส่วน จากการที่ใช้เสื้อผ้าเก่าหรือเท็กซ์ไทเวสมาผลิตเป็นผ้าใหม่ ผมว่าอันนี้คือคุณค่าของ SC Grand Circular ครับ นี่ก็คือหนึ่งใน Product ที่เกิดจากการรีไซเคิลชุดยู ใช่ นิฟ ค อ รั ร์ บ มเก่าของพนักงานการบินไทย ใช่ครับถูกต้องครับ ก็จะเป็นเสื้อโปโลแบบนี้ ใช่ครับ ตอนแรกเขาก็ตั้งใจทำเสื้อโปโลให้กับพนักงานใส่ก็ประมาณหลักหมื่นตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ อ๋อ แต่พอทีนึงพอทำเสร็จเนี่ยก็มีโอกาสมาร่วมโปรเจกต์กับ 10 collaboration with fashion brand อ๋อ ครับ ครับไม่ คือ ใช่ พอ แค่ ทำโปโลอย่างนี้เสร็จเนี่ย ครับ เขาก็มีความที่แบบว่าอยากจะทำสินค้าที่มันเข้าถึงกลุ่มวัยรุ่นมากขึ้น ครับ มาขายในไทยช็อปอะไรอย่างนี้ อืม หรือว่าให้ลูกค้า Royal Orchid Plus ได้เข้าถึง ครับ ที่ไม่ใช่เฉพาะทีมงานอะไรเงี้ย ครับ ก็เลยเกิดมาเป็นโปรเจกต์ collaboration ร่วมกัน ครับ แต่แทนที่จะทำกับ Circular แบรนด์เดียวเนี่ยก็มีการให้เรา recycle เป็นสินค้าใหม่ แต่ออ ครั ก บ แบบโดย 10 fashion brand ครับ ครับก็จะเป็นเสื้อผ้าที่เราเห็นอย่างเช่นแบรนด์ Love Cut อะไรเงี้ยครับเขาก็เป็นแบรนด์กึ่ง streetwear สไตล์อเมริกันหน่อยก็มาทำเป็นเสื้อที่คล้ายๆ แบบใส่เป็นจัมเปอร์อะไรอย่างนี้ครับ โอ้ครับ จริง ผม ๆจริงๆแต่ละแบรนด์ก็จะมีคอนเซปต์เฉพาะตัวของเขาเอง ครับ ใช่ครับ อันนี้ก็มา แต่ว่ จากยูนิฟอร์มเก่าเหมือนกัน ใช่ครับ มาจาก ก็จะเห็นว่า ล็อตเดียวกันเลย เฉดสีม่วงก็มาจากยูนิฟอร์มเก่า อ่า แล้วก็ในเสื้อเนี่ยมันก็จะมีโลโก้คอลลาบอร์เรชันด้วยว่าแบบเรามีการทำงานร่วมกัน3ปาร์ตี้นะครับ ผม ยูนิฟอร์มเก่าจากทางการบินไทยรีไซเคิลโดย Circular แต่ว่าออกแบบโดยแบรนด์ต่างๆ อย่างเช่นอันนี้ก็ออกแบบโดย Love Cut อะไรอย่างเงี้ย ครับผมฝั่งนี้ก็ด้วยใช่ไหมครับ ใช่เช่นกันครับ อันนี้ก็มาจากแบรนด์ชื่อว่า Hengels เขาเป็นแพลตฟอร์มขายเสื้อผ้ามือสอง อ๋อ แต่คราวเนี้ย ครับ เราก็เลยเชิญน้องๆเข้ามาร่วมงานด้วย ครับ ครับ โอ้โห ก็อันนี้เขาก็จะเป็นสไตล์แบบกลุ่มวัยรุ่นหน่อย กลุ่มวัยรุ่นหน่อยก็มีช็อปของเขาอยู่ที่สยามสแควร์ซอย5เลยอันนี้ก็เป็นแบรนด์หนึ่งชื่อกากิบอสครับ Kaki มีวางขายในเดอะมอลล์หลากหลายสาขาประมาณ 30 กว่าสาขาได้สยามพารากอนก็มีเหมือนกัน เขาก็มาออกแบบเป็นเสื้อยืดทรงเฮนรี่หรือว่าเสื้อคล้ายๆจัมเปอร์ใน ครับ สไตล์ของเขา อัน อั นี้ นนี้เป็นแบรนด์เซอร์คูล่าเราเอง Circular เราออกแบบเป็นกางเกงให้ ครับ เพื่อไปใส่มิกแอนด์แมทช์กับแบรนด์ต่างๆ จริงๆเดี๋ยวอาจจะเห็นรูปภาพที่ทางนางแบบนายแบบการบินไทยเขาเอาไปหยิบใส่อะไรเงี้ยครับ ใช่ครับ ซึ่งก็คือที่นี่แหละที่ช็อปที่เรากำลังยืนอยู่ตรงนี้แหละช็อปเซอร์คูล่า ใช่ครับ อยู่ที่สยามสแควร์ซอย2 ใช่ครับ จริงๆ นะครับ ก็ยังมีแบรนด์ไม่ว่าจะเป็น Chino มี e v i Chino g i r l s หรือว่าแบรนด์จุนแบรนด์ยังโฟกอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ เขาก็มีการเอาไปทำเป็นกระเป๋าใส่พาสปอร์ตเอาไปทำเป็นรองเท้า เอาไปทำเป็นกระเป๋าทรงต่างๆ เอาไปทำเป็นหมอนรองคอก็มีเหมือนกัน จริงๆ ก็มีหลากหลายแบรนด์เลยที่แบบว่าเขาเอาไปทำในหลากหลายสไตล์ที่เป็นแบรนด์ของตัวเอง เหมือนที่เคยเกริ่นว่าจุดเด่นของ SC Grand Circular คือเรามีความสามารถทำเป็นไฟเบอร์ที่เหมาะสมในการปัดเป็นเส้นได้ใช่ไหมครับแต่พอปัดเป็นเส้นได้แล้วเนี่ยพวกเนี้ยเนื้อผ้ามันแตกต่างกันหมดนะ อ๋อเหรอฮะเนื้อผ้าไม่เหมือนกันเหรอฮะ ผ้ายืดใช่ไหมครับ อันนี้อาจจะผ้าสำหรับทำจัมเปอร์ฮูดดี้คาร์ดิแกน อั นนี้ก็ผ้ายืดอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็ผ้า ไม่เหมื กา อง น เก กัน ง จริงๆ ถ้าลองจับดูจะดูว่าแบบแต่ละตัวไม่เหมือนกันเลย แม้แต่ผ้าที่ทำรองเท้านี่ก็จะ อันนี้ก็เป็น แบบ ผ้าทอแนวแคนวาสไม่เหมือนกัน ทำก ใช่ ระ ค เป๋า รับ ก็จะแบบดูแข็งแรงขึ้นมาหน่อย ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นผ้าเส้นได้เอาไปถักเป็นเสื้อนิตติ้งอะไรอย่างงี้ อ๋อ คือแค่จะบอกว่าทุกอย่างมันทำมาจาก ครับ ยูนิฟอร์มเก่า แต่มันถูกนำไปถักทอในรูปแบบแล้วก็ดีไซน์ที่แตกต่างกัน อันนี้ก็ทำให้เราได้เห็นโอกาสและความหลากหลายว่าวัสดุรีไซเคิลก็สามารถที่จะออกมาได้หลายมูดแอนโทน ใช่ จริงๆ เราต้องการ หลาย material สื่อให้เห็นว่า เวลาคุณมารีไซเคิลยูนิฟอร์มเก่าไปเสื้อใหม่กับทางเซอร์คูล่าเนี่ย ครับ แล้วคุณอยากได้ดีไซน์ที่มันหลากหลายเนี่ย ได้ คุณก็สามารถบอกเซอร์คูล่าได้ แล้วก็สามารถไปดึงแฟชั่นแบรนด์ต่างๆ มาร่วมออกแบบได้ด้วยเหมือนกัน โอ้ค เพ รับ ราะว่าเซอร์คูล่าเราจะเป็นแนวแบบอาจจะเป็นมินิมอลคลาสซี่ ครับ แต่บางทีคุณอาจจะอยากได้แบบเป็นแฟชั่นหน่อย เราก็สามารถดึงแบรนด์นู้นแบรนด์นี้เข้ามาร่วมได้ ถ้าอยากจะติดตามคอลเลกชันนี้
ทางไหนได้บ้างครับ ก็จริงๆก็สามารถติดตามได้ที่ร้านไทยช็อปของทางการบินไทยครับแล้วก็ทั้ง 10 แบรนด์ที่ผมได้พูดไปที่เข้ามาร่วมกันก็สามารถไปติดต่อซื้อโดยตรงได้เลย หรือว่าจะเข้ามาที่ตึกเซกุล่า3 ซอย 2ก็ได้ ครับผมการรีไซเคิลเสื้อผ้าเนี่ยมันช่วยโลกได้ในมุมไหนบ้างได้ขนาดไหนครับ ผมว่าจุดที่เราทำเราอาจจะไม่ใช่เจ้าใหญ่ที่ว่าลดได้มหาศาลแต่เราสามารถเข้ามาสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็ลดขยะสิ่งทอหรือว่าเสื้อผ้าเก่าบางส่วนที่มันไม่สามารถซ่อมหรือขายต่อมือสองได้แล้ว ครับ เพราะว่าถ้าเกิดไปเสิร์ชข้อมูลจะรู้ว่าปีหนึ่งเนี่ยมันจะมี CO2 ปล่อยประมาณ 57,000 ล้านตันต่อปีบิลเกตก็เคยเขียนในหนังสือไว้อะไรอย่างนี้ครับแต่ว่าอุตสาหกรรมแฟชั่นถ้าไป Google ดูก็จะเห็นว่าอยู่ประมาณไม่เกิน 10% อะไรเงี้ยของ CO2 ที่ถูกปล่อยในแต่ละปีครับก็ถ้าเกิดเราเอาพวกขยะสิ่งทอเสื้อผ้าเก่ามาใช้ทดแทน Virgin Fiber แล้วก็มีส่วนช่วยลด CO2 ลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติระดับหนึ่งปัญหาขยะเสื้อผ้าจาก Fast Fashion เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับข้อมูลเมื่อปี 2021 เขาประเมินไว้ว่าทั่วโลกผลิตเสื้อผ้ากันที่ 100,000 ถึง 150,000 ล้านชิ้นโอ้โหแล้วตัวเลขนี้ก็มีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยที่เห็นภาพชัดเจนก็คือที่ตลาดแคนทามันโทในประเทศกาน่าที่รับเสื้อผ้ามือสองเข้ามาขายสัปดาห์ละประมาณ15 ล้านชิ้นจนเหลือทิ้งท่วมตลาดกันแบบนี้เลยครับหรือที่ทะเลทรายอัตาคามาในชิลีที่มีภูเขาเสื้อผ้ามหึมาจนมองเห็นจากภาพดาวเทียมเลยนะครับที่เสื้อผ้ากองเป็นภูเขาก็เพราะว่าโลกแฟชั่นที่หมุนไปอย่างรวดเร็วเทรนด์ใหม่มาของเก่าก็ตกยุควัตถุดิบจากสิ่งทอที่ย่อยสลายไม่ได้ตามธรรมชาติก็เลยคงสภาพอยู่แบบนั้นสารเคมีและสีย้อมหรือสีสกรีนจากเสื้อผ้าเหล่านี้ก็สามารถรั่วซึมลงสู่สิ่งแวดล้อมได้ครับทุกวันนี้องค์กรหรือว่าธุรกิจเขาให้ความสนใจกับเรื่องsustainable textile อะไรแบบนี้มากน้อยแค่ไหนครับจริงๆต้องยอมรับว่าเราเข้ามาอินชาร์จหรือว่าบริหารธุรกิจตั้งแต่ปี 2024 ปีนี้เป็นปีแรกที่เราเพิ่งมียอดขายได้ต่อเนื่อง 2020 2022 เราก็ค่อนข้างลำบากพอสมควรเพราะว่าคนอาจจะไม่เคยชินกับเสื้อผ้าที่ผลิตมาจากเสื้อผ้าเก่าแต่ว่าเราจะเห็นว่าด้วยนโยบาย UN Paris Agreement อะไรเงี้ยหรือว่านโยบายประเทศเราก็จะมี BCG หรือว่า SDG Goals อะไรอย่างนี้แล้วก็คอร์ปอเรทใหญ่ก็เริ่มหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้นพี่ก้องก็จะเห็นว่าคนก็มาขอพี่ก้องเชิญไปเป็นวิทยากรเพื่อแชร์ความรู้ต่างๆไอ้3ปัจจัยเนี่ยมันทำให้เราเริ่มที่จะแบบมียอดขายเริ่มที่จะมี inquiry เข้ามาก็อยู่ในช่วงเริ่มต้นครับอยู่ในช่วงเริ่มต้นครับแต่วันทิศทางนี้มันกำลังดีมากเลยนะเพราะผมเห็นโปรเจกต์แบบนี้เกิดขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ SCGAN Circular เราก็เป็นส่วนหนึ่งในเชิง textile waste คุณมี food waste คุณอาจจะไปหาบริษัททำอาหาร e-waste อาจจะไปหาเครือข่ายมือถือแต่ถ้าเกิดมีtextile waste เนี่ยเราก็อยากจะเป็น strategic partner ด้านนั้นสำหรับ SCGAN Circular ในฐานะที่คุณวัดอยู่ในวงการนี้ sustainable textile กับแฟชั่นเนี่ยนะครับมีคำแนะนำไหมว่าเราควรจะเลือกซื้อเลือกใช้เสื้อผ้ายังไงเขามีค่าเฉลี่ยใน Google ที่เขาเคยบอกกันว่าเสื้อผ้าตัวหนึ่งคนอาจจะใส่เฉลี่ยไม่เกิน 7-10 ครั้งอะไรเงี้ยครับคราวนี้ถ้าให้แนะนำก็คือถ้าคุณจะซื้อเนี่ยคุณต้องมั่นใจว่าคุณอยากจะใส่มันในหลายๆครั้งหรือว่าเอาไป mix and match กับหลายๆเสื้อผ้าที่คุณมีในตู้ได้อะไรอย่างนี้นอกจากนั้นเนี่ยคุณอาจจะมีเขาจะมีแพลตฟอร์มในการ swap เสื้อผ้าหลายแพลตฟอร์มมากแล้วก็ตอนนี้ก็มีแพลตฟอร์มเกี่ยวกับรับซ่อมหลายแพลตฟอร์มเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคุณควรใช้ให้คุ้มเอาไปซ่อมก่อนแลกใส่กับเพื่อนขายมือสองจนมันแบบไม่ไหวแล้วจริงๆเราก็ค่อยมารีไซเคิลให้ส่วนถ้าเกิดเป็นเพื่อนๆที่มีโรงงานอาจจะไปดูเวสในกระบวนการว่ามีอะไรบ้างเสร็จแล้วคุณก็ไปหาพาร์ทเนอร์เทคโนโลยีที่เขาสามารถรีไซเคิลเป็นของที่มีมูลค่ามากขึ้นได้แต่ถ้าคุณเป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือแบรนด์สินค้าต่างๆคุณก็อาจจะเริ่มใช้วัตถุดิบที่เป็น Organic Sustainable Recycle เป็นส่วนหนึ่งในการแบ่งซื้อแบ่งลอง Trial Market ดูหลายอย่างที่ผมพูดไปก็อาจจะช่วยได้ในการเริ่มต้นในแฟชั่นสิ่งทอหรือว่าทำธุรกิจงั้นลองเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆก็แล้วกันครับระหว่างการซื้อเสื้อผ้าใหม่กับการใช้เสื้อผ้าที่ผ่านการรีไซเคิลมาแล้วเนี่ยมันช่วยโลกต่างกันยังไงจริงๆต้องบอกก่อนว่าเสื้อผ้ารีไซเคิลก็มีหลากหลายเทคโนโลยีเนาะแต่สำหรับ SCGAN Circular เนี่ยสมมุติคุณซื้อผ้าหรือเสื้อผ้าจากทางเราหนึ่งคืออาจจะไม่ต้องใช้ฝ้ายใหม่ที่เวลาปลูกฝ้ายใหม่อาจจะใช้น้ำหลักพันลิตรอะไรอย่างนี้คุณใช้ฝ้ายใหม่น้อยลงหรือคุณแทบไม่ใช้ฝ้ายใหม่เลยคุณก็ลดการใช้น้ำไปแล้วหลักพันลิตรคุณตัดกระบวนการฟอกย้อมออกไปเพราะว่าสีนี้มาจากสีเวสคุณก็ลดการใช้สารเคมีแล้วก็ตัดกระบวนการฟอกย้อมไปก็เท่ากับลดการปล่อย CO2 ด้วยครับจริงๆเราก็มีการทำ LCA ย่อจาก Life Cycle Assessment กับทางองค์กรต่างประเทศที่เขาทำให้กับ Sustainable Fashion Brand ก็มีการมาเปรียบเทียบเหมือนกันก็เดี๋ยวเวลาซื้อเสื้อจากทางเราก็จะมีสแกน QR Code ได้ครับซื้อผ้าจาก SCGAN หรือซื้อเสื้อจากทาง Circular ที่เราคอลแลบเนี่ยก็สแกน QR Code รู้ว่าเสื้อ1ตัวเนี่ยคุณมีส่วนร่วมในการลด
ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเท่าไหร่ อันนี้ก็เดี๋ยวจะได้ซื้อกันช่วงวันที่ 9 เดือน 10 ครับ เจ๋งเลยครับ วันนี้ก็ได้เห็นกันแล้วนะครับว่าเสื้อผ้าก็สามารถรีไซเคิลได้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่สามารถทำให้เราใช้ชีวิตอย่างเป็นมิตรกับโลกมากขึ้นนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนการรีไซเคิลนะก็อยากให้พวกเราเนี่ยมาช่วยกันหยุดยั้งนะครับฟาสต์แฟชั่นด้วยการคิดเยอะๆก่อนที่จะเลือกซื้อเสื้อผ้าหรือว่าสินค้าแฟชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเลือกใช้วัสดุที่ยั่งยืนนะครับหรือว่าคิดเยอะๆแล้วไตร่ตรองดีๆแล้วนะครับว่าเราซื้อมาเนี่ยจะต้องใช้หลายๆครั้งใช้ให้คุ้มนะครับหรือถ้าเราไม่ชอบหรือว่าไม่ใช้แล้วเนี่ยก็เลือกทางที่จะส่งต่อบริจาคนะครับตอนนี้ก็มีแพลตฟอร์มสำหรับหมุนวนเสื้อผ้านะครับหรือว่าสินค้ามือสองมากมายเลยนะครับสุดท้ายแล้วถ้าเสื้อผ้าเราใส่ไม่ได้จริงๆก็ลองหาที่ไปนะครับที่ถูกต้องนะครับอย่างเช่นเอาเสื้อยืดเก่าเนี่ยนะครับมาดรอปที่ช็อปของเซอร์คูล่าที่สยามสแควร์ซอย 2 เพื่อส่งน้องๆเข้าสู่กระบวนการหมุนเวียนรีไซเคิลกลับมาใหม่ได้เองนะครับทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะลดทั้งขยะสิ่งทอที่จะตกค้างอยู่บนโลกจำนวนมากมายนะครับลงได้แล้วก็ลดก๊าซเรือนกระจกลดการใช้ทรัพยากรใหม่ๆแล้วก็ลดมลภาวะจากอุตสาหกรรมสิ่งทอด้วยนะครับแค่นี้เองเราก็สามารถที่จะสวมใส่เสื้อผ้าอย่างเป็นมิตรกับโลกมากขึ้นแล้วนะครับถ้าชอบคอนเทนต์อย่าง The Recycle Series ที่ช่องก้องกินกรีนนะครับก็สามารถติดตามที่เพลย์ลิสต์นี้ได้เลยนะครับหรือว่าอยากจะเห็นกระบวนการรีไซเคิลของวัสดุอะไรอื่นๆนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับฝากกดติดตามกันไปด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ